ดีค่ะวันนี้นะคะเรามาถ่ายคลิปตอนที่อยู่สวนเป็นที่ทำงานของแม่นะคะใครปิดเนี่ยมึงนักเลยหนูไม่ได้ปิดดูน้องขวัญน่าจะปิดเตี้ยน้อยหนามาโกนการใจกล้าสิมากะแท็กตี้เตี้ยว่าดูต้องตีมองสีเตี้ยได้ กำลังจะรอดเตี้ยเห็นไหมเตี้ยและวันนี้กิจกรรมของเรามีอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ให้ทุกคนทายนะคะว่าดอกไม้ที่เพนถืออยู่คือดอกไม้อะไรนะคะ ให้เวลาดู10 นาทีค่ะ10 วินะคะโอเคเดี๋ยวเราปีนขึ้นตรงนี้กันลองปีนดูขึ้นแล้วอุ๊บเขาจะขึ้นหลบเขาจะขึ้นอย่าสิปีนดิคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเหมือนกับคุณเต้ยโอเคไม่ให้เท้าเปียกละค่ะเดี๋ยวหนูจะกัดอันนั้นนะหานะเดี๋ยวได้เหรอกำลังข้ามปะเขาอยู่บนต้นไม้ที่รูปร่างคล้ายเรือยาวไม่รู้ไหมว่าคนเชื่อหนูไม่อยู่ถ้าไปดูข้างในบ้านนะคะนกสุดใครอยากกินส้มตำติดมือเช็ดผักกะหรี่แบบที่ไทยเรียนที่4โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย